ตลาดหุ้นสหรัฐขยับนิดเดียวก่อนหยุดยาวแต่เฟดยังไม่ใจอ่อนลดดอกเบี้ยเกิดอะไรขึ้น3 กรกฎาคมตลาดหุ้นสหรัฐปิดครึ่งวันก่อนวันชาติหุ้นขึ้นเล็กน้อยทั้งดาวโจนส์ S&P 500 และ NASDAQ รายงานประชุม FOMC ชี้ว่าเฟดยังไม่พร้อมลดดอกเบี้ยจนกว่าจะมั่นใจว่าเงินเฟ้อชะลอลงจริงตัวเลขคนขอสวัสดิการว่างงานสูงกว่าคาดสะท้อนตลาดแรงงานอาจเริ่มผ่อนคลายสัปดาห์หน้าห้ามพลาดตัวเลขจ้างงานนอนฟาร์ม CPI ผลประกอบการบริษัทใหญ่กำลังจะมาตลาดยังเงียบแต่พายุข้อมูลกำลังมากดติดตามช่องรู้ไว้ไม่ตกข่าวเพื่อไม่พลาดทุกข่าวเศรษฐกิจสำคัญ